สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีวิดีโอมาฝากกันนะคะซึ่งวิดีโอวันนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอรีวิวแล้วก็ทดสอบรองพื้น2ตัวดังด้วยกันนะคะตัวนี้ก็คือ Estee Lauder Double Wear นะคะแล้วก็ YSL All Hours นี่ตัวนี้เพราะว่าคือรองพื้น2ตัวเนี้ยมันมีคำเคลมที่เหมือนกันก็คือปกปิดติดทนคุมมันนั่นเองนะคะก็เลยแบบมันเคลมเหมือนกันอ่ะไหนเอามาลองทดสอบดูซิว่ามันจะแบบดีจริงๆอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะคะหน้าสดนะคะไอมากเลยแต่ว่าโอเคเพื่อวิดีโอในวันนี้นะคะเราก็จะมาลงรองพื้นให้ดูกันเลยเดี๋ยวฝั่งนี้จะใช้เป็น Estee Lauder แล้วก็ฝั่งนี้จะใช้เป็นYSL นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ primer ก่อนนะคะลงไปก่อนนิดนึงคือบางทีอะเวลาที่เราจะดูว่ารองพื้นอะมันคุมมันหรือว่าเป็นคราบไหมมันก็ขึ้นอยู่กับโปรดักที่เราใช้ด้วยนะคะอย่างเช่นแบบครีมหรือว่ากันแดดหรือว่าพรามเมอร์อะไรอย่างเงี้ยคือสมมติว่าถ้าเราทากันแดดที่มันทำให้หน้ามันอะรองพื้นมันก็จะแบบคุมมันแล้วก็ติดทนลดลงเพราะว่าพรามเมอร์ตัวนี้คือใช้เป็นประจำนะคะแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ทำให้รองพื้นเป็นคราบแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวฝั่งนี้นะคะเราจะใช้กับ Jazz Up 104นะคะกับฝั่งนี้เลยคือจริงๆอ่ะมันใช้กับฟองน้ำก็ได้แหละแต่ว่าอยากจะดูเรื่องความปกปิดอะไรแบบนี้นะคะคือถ้าใช้ฟองน้ำมันก็จะได้ coverage ที่น้อยลงแล้วก็อาจจะทำให้ผิวเนี่ยดูดิวอี้มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็จะลงกับแปรงคือนี้บีบออกมาเยอะมากเลยคือมันแบบมันไม่มีปั๊มอ่ะแล้วมันก็กะไม่ได้ว่าปั๊มหนึ่งครึ่งปั๊มเท่าไหร่ยังไงจริงๆมันมีปั๊มขายนะคะแต่คือรองพื้นอ่ะมันแพงอยู่แล้วอะเราก็แบบฉันต้องเสียเงินซื้อปั๊มอีกหรออะไรประมาณเนี้ยเป็นไงเป็นไงคะความปกปิดโอเคนะแล้วฝั่งนี้ ได้เป็นประมาณแบบมีเดียมทูฟูนะคะคือเราอะเป็นคนที่แบบมีรอยสิวที่ค่อนข้างจะฝังลึกเพราะฉะนั้นรองพื้นมันก็จะแบบกบยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวลงเพิ่มอีกนิดนึงช่วงแบบช่วงตรงเนี้ยที่มันมีรอยสิวเยอะๆมาต่อกันกับฝั่งนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ใช้โซอีวา104เดี๋ยวสักครึ่งปั๊มแล้วกัน คือเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องแบบทาบรอนเซอร์เยอะหน่อยนะคะเพราะว่ารองพื้นคือขาวมากเนี่ยดูรองพื้นกับตัวคือช่วงนี้มันเริ่มแบบหน้าร้อนแล้วอะแดดมันก็แรงมากเลยนะคะตัวเราก็จะแบบเข้มขึ้นอะไรเอ่ยหน้าสองสีวันนี้ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาบรอนซ์หน้ากันทีหลังอันนี้คือลงไป1 รอบนะคะก็ปกปิดได้โอเคนะกลางๆเดี๋ยวจะขอลงซ้ำอีกรอบหนึ่งช่วงแบบตรงหน้าแก้มเหมือนกันว่าจะปกปิดดีมันต้องบีบเพิ่มอ่ะเดี๋ยวรอรองพื้นเซตตัวแป๊บนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปการ2 ฝั่งยังไงมาดูกันใกล้ๆนะคะเพราะว่ารองพื้นตอนนี้ได้เซตตัวแล้วทั้ง2 ตัวคือฝั่ง
Estee Lauder นะคะฝั่งนี้เนาะมันถ้าเอามือจับเนี่ยมันจะแบบคือมันจะมีความแมตต์อะค่ะแต่ไม่ได้แมตต์แบบแมตต์ไปเลยอะแต่ถ้าจับฝั่งเนี่ยจะมีความชุ่มชื่นมีความดิวอี้มากกว่าเนาะคือฝั่งเนี้ยถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวไม่มันมากก็คือไม่ต้องเซตแป้งก็ได้แต่ฝั่งเนี้ยคือยังไงก็ต้องเซตนะคะมันมีความแบบเนี่ยดิวอี้มากกว่าฝั่งเนี้ยจะมีความทึบแสงมากกว่าส่วนเรื่องของความปกปิดเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่รอบแรกที่ทาก็คือฝั่งเนี้ยจะปกปิดได้มากกว่าส่วนฝั่งเนี้ยจะปกปิดได้น้อยกว่าก็พอเลเยอร์เข้าไปนะคะมันก็สามารถที่จะกลบรอยสิวได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งเนี้ยคือโอเคมันความผิดของเราเองที่ซื้อผิดสีมานะคะมันมีความสว่างกว่าผิวเล็กน้อยแล้วพอเรามาทาตรงที่มันมีรอยแดงมันก็อาจจะทำให้รอยแดงมันแบบมันสว่างขึ้นแต่คือเพราะว่าเราทาไป2 รอบนะคะมันก็จะกลบได้โอเคคิดว่าถ้าซื้อสีที่เข้มกว่านี้มาอาจจะกลบได้ดีกว่านี้แต่อันนี้ไม่ฟันธงนะคะเดี๋ยวมาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากันนิดนึงนะคะวันนี้จะพยายามไม่ใช้เครื่องสำอางอย่างอื่นเยอะเพราะว่าอยากจะดูรองพื้นจริงๆว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาเซตด้วยแป้งนิดหน่อยนะคะวันนี้ใช้ลอร่าก็คือเราแบบใช้แปรงวนๆแป้งใช่ป่ะแล้วก็เหมือนปัดเบาๆทั่วหน้านะคะเพราะว่าคือไม่อยากให้มันแห้งเกินไปโอเคเดี๋ยวไปแต่งหน้าเดี๋ยวกลับมานะคะคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วหลังจากที่ทารองพื้นไปตอนแรกนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงคือโดยรวมแล้วเนี่ยรองพื้นทั้ง2 ตัวก็ยังโอเคนะคะยังอยู่ดีอยู่แล้วก็พอแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะว่ามันคนละสีกัน อาจจะเพราะแบบว่าบรอนซ์หน้าเยอะด้วยเนาะเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะตอนบ่ายจะออกไปข้างนอกก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพยายามติดตามผลทั้งวันเลยว่ารองพื้นเนี่ยจะยังอยู่ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็จะเช็คความมันที่ออกมาด้วยเนาะแต่เอาตรงๆต้องบอกเลยนะคะว่าวันเนี้ยรองพื้น2 ตัวเนี้ยคือโชคดีมากนะเพราะว่าวันเนี้ยอากาศดีอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะอยู่ที่ประมาณ23-25 องศาอะไรประมาณเนี้ยแล้วแดดก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเมื่อคืนนะพายุเข้าถ้าปกติเนี่ยจะแบบจะร้อนมากแล้วรองพื้นเนี่ยก็จะแบบไหลแต่วันเนี้ยนางโชคดีแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคอนซีลเลอร์ที่ใช้ใต้ตาตรงช่วงแบบตรงเนี้ยก็คุมมันดีมากเลยส่วนแป้งที่ทานะคะก็คุมมันเหมือนกันก็โอเคจะไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวมาเช็คอินกันอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะโอเคทุกคนผ่านไป4 ชั่วโมงนะคะนี่คือสภาพดิฉันก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่ง YSL บ้างนะคะฝั่ง YSL คือรู้สึกว่ามันแบบก็ยังโอเคนะแต่ช่วงตรงเนี้ยน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะอันนี้คือเป็นไฮไลท์เนาะแล้วก็ฝั่งเอสเต้ก็เริ่มมันแล้วเหมือนกันจะเอามือจับได้ไหมเริ่มหย่าแล้วนะคะทุกคนเช็คหน้านิดนึงค่ะก็ผ่านไป7 ชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็แบบหน้ามันมากเลยช่วงจมูกแล้วก็ตรงแบบข้างแก้มอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวถอดแว่นให้ดูใกล้ๆนะคะเป็นไงสังขยาแล้วนะคะ
ฝั่งเอสเต้ก็ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเริ่มแบบเยิ้มแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยแต่ฝั่ง YSL ขยายกว่าเยิ้มมากกว่าอีกตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นรอยๆอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวจะหาที่ซับหน้านิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะคะโอ้ยเหนื่อยนะซื้อของมาเยอะมากดูสิในที่สุดก็จะได้กลับบ้านแล้วมีทั้งต้นไม้ทั้งอะไรเต็มไปหมดทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็แสงอาจจะแบบนัวๆเบลอๆนิดนึงนะขอโทษด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสรุปเลยแล้วกันเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วก็เมื่อกี้ซับหน้าไปฝั่งเนี้ยเป็นของเอสเต้นะคะอันนี้คือซับเดี๋ยวซับเพิ่มอีกนิดนึงกระดาษซับมันก็หมดอ๋อต้องใช้กระดาษทิชชู่อะไรเนี่ยเช็ดมีมันมีลอกออกมาบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากนะคะก็ให้ดูใกล้ๆโดยรวมแล้วก็ยังโอเคอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูฝั่ง YSL บ้างนะคะจริงๆแอบมันแบบมากๆเลย YSL อ่ะหลุดออกมาเยอะกว่าเอสเต้อีกนะคะยิ่งช่วงข้างจมูกนี่แบบหลุดออกมาเยอะมากเดี๋ยวหน้าผากโอเคอันนี้ฝั่งเอสเต้นะคะกระดาษก็จะยับยุ้ยนิดหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่ง YSL ก็จะเห็นได้ชัดว่ารองพื้นเนี่ยหลุดออกมาเยอะเหมือนกันนี่กล้องอาจจะแบบไม่ค่อยชัดแสงก็อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะมันเย็นแล้วนี่ต้องขออภัยด้วยเนาะเอาเป็นว่าชอบรองพื้นตัวไหนมากกว่ากันก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่งนี้เลยเอสเต้นะคะเพราะว่าคุมมันมากกว่าเรื่องความหนักหน้าเนี่ยหนักพอๆกันนะเนื้อของเอสเต้กับ YSL คือหนักพอกันแต่ตัวไหนปกปิดได้มากกว่าเอสเต้คือได้มากกว่าคุมมันมากกว่าเอสเต้ก็ได้มากกว่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเท่านี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนาะโอเควันนี้มาเท่านี้ไปละบ๊ายบาย